แอมแรกกัดแล้วก็ดึงไปเลยเนาะตัวนี้แต่มองขีดนิดนึงเนาะโอเคติดตามตัวต่อไปเลย ตัวกี้นี้ตัวน้อยนะตัวใหญ่
ถ่ายอยู่บ่อื้อหือนี่อืมอื้อหือมาแล้วแต้มที่สองออกมาจากผักตบโอ้โหเข้าเบ้าตาเลยนะตัวนี้นะแต้มที่สองเดี๋ยวติดตามตัวต่อไปเลยนะอื้อหือกัดแล้วทุกคนอื้อหือนี่หลุด พอดีหลุดเลยขึ้นฟังอื้อหือโอ้ย เดี๋ยวกันกัดอยู่กล้องอันบอลเขาเจ้าตึกกระดุงโอ้ยใส่ถุงกันแต้มที่สามอุ้ยหลุดอีกแล้วอ๋ออืมอ๋อตามตัวต่อไปเลยเนาะมันกัดอยู่ใกล้ๆเมื่อกี้นี่กัดอยู่กล้องนี่